เราปล่อยเรียวๆแบบนี้ได้ปะ ก็ปล่อยได้นะมัน ปล่อยได้พี่ต้าเขาพูดแล้วเขาคิดไปแล้วว่า ทุกคำพูดอะมันจะคิดมาก่อนละคือมันเป็นแยกเรื่องระหว่างแบบเป็นเรื่องมุมของตัวเองแต่ว่าในความเป็นวงทีมเนี่ย มันเห็นอยู่ คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เหมือนผมมันนั่นเอง มันเห็นอยู่โอเคพี่ต้าถามได้ไหมทำไมอีอัลบั้มเนี้ยเพลงมันซัดเข้าไป20กว่าเพลงเลยเอาเข้าจริงตอนแรกเลยนะครับเพลงแทบจะไม่เหลือคือน้อยมากอาจจะไม่ถึง10ครับซึ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าพูดง่ายๆคือดองไว้นานพอดองไว้นานแล้วมาบิ้วเร่งงานน่ะมันไม่ใช่งานถ่ายเอกสารนะครับมันเป็นงานคิดแล้วมันทำไม่ทันครับตอนนั้นก็เลยโกยไว้ก่อนโบนัสแท็กที่เคยทำไปไอ้นู่นไอ้นี่เขียนไว้ข้างเตียงคัฟเวอร์เขาอะไรอย่างเงี้ยฮะครับโกยมาไว้ให้มันเต็มเพื่อไม่งั้นมันจะแหว่งมันไม่ถึง10เพลงมันจะน่าเกลียดมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มีโอกาสมาแล้วก็เลยแยกทีมกันไปแบบทำเช่น2ก็จะมีไปฟิชเชอร์ลิงเพื่อนมาช่วยทำดนตรีแปลกๆแล้วทำเพลงแปลกๆต่างฝ่ายต่างช่วยกันแบบทำอะไรไปหมายถึงแต่ละคนรับโจทย์ไปแล้วไปทำการบ้านตัวเองมาครับพอถึงเวลาด้วยความที่กลัวว่าเพลงจะน้อยก็ไปถมกับไอ้โกยเพลงพิเศษมาอีกที่แบบตกหล่นเช่นทำไว้นานแล้วเช่นเขียนไว้ข้างเตียงLOVE แบบ cover หรือแม้กระทั่งไอ้พูดอีกที cover อะไรเงี้ยฮะก็โกยมาไว้เลยเอามาอยู่ เพื่อมาอยู่ในอัลบั้มนี้เพราะอัลบั้มเนี่ยมันจะเป็นทั้ง1อัลบั้ม2 CD 3 แผ่นเสียงคือมันจะมีตัวทั้งที่เป็นจับต้องได้ด้วยทั้งหมดมันก็เลยเอาไว้ก่อนครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่งั้นเพลงพวกนี้อย่างเพลงพิเศษเนี่ยมันจะหายไปเลยเพราะว่าเพลงเหล่านี้คือไม่เคยมีการมารวมครับหรือมันอาจจะไปรวมอยู่กับคอนเซปต์ของอัลบั้มอื่นซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขามีแผ่นเสียงหรือเปล่าก็เลยโกยไว้แต่เอาจริงๆนะสมมุติว่าอัลบั้มเนี้ยพี่ต้ารวมมาได้ทั้งหมดใช่ไหมครับครับมันสามารถแบ่งเป็น2อัลบั้มได้เลยนะก็เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วพยายามสปรินต์ให้ทันครับสปีดให้ทันแล้วมันทันในล็อตที่มันที่ตั้งไว้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเพลงก็เลยเยอะเลยแต่ตอนแรกเนี่ยมันคิดว่าปล่อยจอยแล้วผมมาอยู่ในล่องการจะปล่อยจอยมาหลายรอบด้วยเดดไลน์ไม่เอาแล้วเอาเท่าที่ได้มันก็เลยจะมีความก้ำกึ่งอยู่อย่างเงี้ยตอนหลังก็เลยเอาวะฮึดเอาอีกสักเครื่องนึงถึงขนาดไหว้พระขอพรอะไรบนบานอะไรเลยเพื่อแบบว่าขอให้อัลบั้มเนี้ยเสร็จมาในเพลงครบอย่างน้อยก็เพลงที่พรีเซนต์ไปครับตอนแรกมันจะไม่ครบเอาฮะมันเดดไลน์มันไม่ทันมันยังเหลืออีกประมาณแบบ 5-6 เพลงอย่างเงี้ยแล้วนึกใจหุ้ยเวลาอย่างนี้จะทำทันยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องใช้วิธีอย่างเนี้ยคือแบ่งงานกันไปแล้วก็วิธีเนี้ยไม่เคยทำมาก่อนด้วยในวงในชีวิตเลยคือแบบมันมีทั้งข้อปัญหาระหว่างทางกับการข้อที่ดีที่มันจะเป็นแนวคิดในการทำพัฒนาชีวิตต่อไปได้จากอัลบั้มนี้มีหลายอันมากเอาปัญหาก่อนครับปัญหานี่ก็คือความขี้เกียจส่วนตัว อันดับหนึ่งเลยขี้เกียจเนี่ยไม่ได้เป็นพวกหมดไฟเลยนะครับครับหรือแม้กระทั่งเคยไปหาหมอตรวจสุขภาพอะไรทั่วไปแล้วเราก็บอกเขาไปถามเขาไปเล่นๆว่าอาการแบบนี้มันคือนู่นนี่ตอนแรกเขาก็ตีไปบอกว่าเฮ้ยอะไรนะคำที่ชื่อว่าเบิร์นเอาท์อะไรเงี้ยครับก็ส่วนตัวบอกไม่น่าจะใช่มันคือความขี้เกียจแล้วหมอเขาวิเคราะห์แล้วนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าอุ๊ยไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่อาการหมดไฟเพราะถ้าคนที่หมดอะไรพวกเนี้ยมันจะหมดไปทุกเรื่อง
คือไม่อยากทำอะไรสักอย่าง จะไม่อยากทำอะไรสักอย่าง แต่อันเนี้ย แค่ไม่อยากทำอัลบั้ม ไม่อยากทำอัลบั้ม ผมก็นั่งคิดว่าทำไมถึงมันน่าทั้งตลกแบบตลกร้ายมากเลยนะครับ คือผมตั้งไว้เลยว่าวันเนี้ยจะทำเพลง ครับ โดยที่มีเดดไลน์นั้นด้วยนะฮะตื่นมาปุ๊บพิธีกรรมก่อนชงกาแฟไอ้โต๊ะคอมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยจอใหญ่ด้วยไม่รู้ฮวงจุ้ยอะไรหรือเปล่านะฮะตื่นมาชงกาแฟเริ่มละตั้งตื่นเช้าด้วยเพื่อจะเต็มที่เลยวันนี้เอาว่าฮึดแล้วก็ชงเสร็จเตรียมวอร์มกินข้าวเวฟหนุนเวฟนี่ตรวจเพจอะไรไปเรื่อยเปื่อยเตรียมตัวฟังเพลงเดโมแล้วก็เดินเฉียดไปไอ้นี่เสื้อมันตกอยู่เก็บเสื้อมาจัดเดินไปผ่านไถมือถือปุ๊บเฮ้ยคอมโอ้โหมันสายนี่ไปทับกันเดี๋ยวจัดนู่นก่อนนู่นนี่นั่นเฉียดไปเฉียดมาเชื่อไหมครับจนถึงค่ำอะครับทำทุกอย่างตั้งแต่ 10 โมงสิ่งที่ต้องทำผมเฉียดอยู่หน้าคอมเนี่ยแล้วผมก็มานั่งนึกบ้าอะไรมันเกิดบ้าอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยค่อยๆย้อนไปว่าแล้วเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมันเป็นมาตลอดเป็นปีครับเฉียดไปเฉียดมาทำไมมันกดยากจังไอ้ปุ่มสวิตช์เปิดคอมเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยพิธีกรรมถูมือกินกาแฟวันรุ่งขึ้นเอาใหม่วะกินกาแฟชงหนุนชงนี่เดินเก็บของเตรียมจัดเมาปุ๊บเพื่อนโทรมาเฮ้ยเตะบอลมาคนว่างจบ ไปเลยมันเบี่ยงมันเหมือนแบบบ่ายเบี่ยงแต่ว่าอันเนี้ยมันจะร้ายกว่านั้นคือว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมันมีเดดไลน์ครับเดดไลน์ทำอะไรไม่ได้ครับอันเนี้ยน่ากลัวผมรู้สึกกลัวตัวเองว่าเฮ้ยเดดไลน์มันทำไมเมื่อก่อนเนี่ยเดดไลน์มันกระตุ้นเราได้ครับตอนเนี้ยเดดไลน์ทำอะไรไม่ได้ยังเฉียดแต่ไม่ได้ไปเตะบอลไม่ได้แล้วละแต่เฉียดไปเฉียดมาแล้วกิ้งเกือกอยู่หน้านั่นแหละถ้าเป็นหนังก็เหมือนแบบเอื้อมมือไปแบบนิ้วไอ้สวิตช์เปิดนะฮะแล้วก็กิ้งแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรคือขาไปพันเก้าอี้ตัวเองมันคือแบบแล้วก็ผมก็เลยมาทบทวนให้มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยคิดว่าในส่วนตัววิเคราะห์ว่าไอ้ที่ผ่านมาเวลาทำเนี่ยมันทำแล้วมันทุ่มไปเยอะเวลาปิดจ็อบแล้วมันเหมือนแบบปล่อยเลยผมเข้าใจอารมณ์นี้เลยฮะอารมณ์แบบนักกีฬาเคยมีคำถามไหมครับว่าคือผมมาดูมวยผมชอบดูมวยหรือดูบอลหรือดูอะไรไปแต่หลักๆจะชอบดูมวยเพราะมวยจะเห็นชัดเรื่องน้ำหนักตัวเราจะเห็นแชมป์โลกหลายคนปุ๊บพอมาดูทีเฮ้ยทำไมเขาพองตัวพองได้ขนาดนั้นมันจะมีคำถามว่าเฮ้ยนักกีฬาทำไมตอนเขาเลิกเล่นน่ะทำไมเขาไม่วิ่งต่อเขาน่าจะชินหรือเปล่าทำไมเขาไม่วิ่งอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจเลยเพราะว่าตอนที่เขาเป็นนักกีฬานั้นน่ะมันเคี่ยวซะจนแบบพอหมดไฟปุ๊บปล่อยเลยปล่อยทั้งน้ำหนักกินแหลกทั้งนู่นทั้งนี่พอแล้วพอเนี่ยมันจะมีความลึกๆมันมีความขยาดอยู่เล็กๆกับการที่จะต้องกลับไปอันนี้ผมจินตนาการว่านักกีฬาที่เป็นแบบเนี้ยจะมีความรู้สึกนั้นอยู่คือมีความขยาดจะให้กลับไปวิ่งใหม่เดี๋ยวขอพักอีกหน่อยค่อยๆแล้วยิ่งถ้าแขวนนวมพองเลยปล่อยจอยทั้งหมดทั้งที่ถ้าเราเป็นคนธรรมดาเราก็จะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ชินเหรอกับการวิ่งที่ทุกวันเราต้องตื่นเช้าเขาก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนเป็นสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงก็คือเขาอาจจะขยาดแบบเนี้ยคือไม่เอาละพอเลยความตีเป็นความยากลำบากหรืออะไรก็ตามไปเลยของผมก็อาจจะเคสเดียวกันคือพอตอนที่ทำเนี่ยอัลบั้มก่อนหน้านั้นก็ทำหมดส่วนใหญ่จะทำแบบเวลาทำอะไรก็จะทำไปแบบลงไปให้สุดคลุกฝุ่นเลยครับ
ผมจำได้เลยมันมีวันหนึ่งที่ส่งมาสเตอร์ของอัลบั้มที่แล้ว ต้องส่งตอนบ่าย แล้วก็เอาวะเป็นพวกบ้าพลังหน่อยขอยัดอีกสัก1 เพลงให้เสร็จ ครับ ทำไปเสร็จประมาณน่าจะตี 4 ตี 5แล้วก็โอเคละเวิร์กดีเลย กำลังจะกดเซฟแฮงค์ครับคอมพิวเตอร์แฮงค์ เราไม่ได้เซฟไว้ด้วย กำลังจะกดเซฟแต่ว่ากดแล้วมันแข็งไปหมดเลย หายทั้งหมดอะนะต้องปิดเครื่องพอเปิดผมลุ้นแบบขอให้มันยังอยู่มันไม่อยู่มันหายอัดใหม่หมดของเพลงนั้นก็ยังดันทุลังเอาอีกไม่ปล่อยคือเป็นประเภทแบบกัดไม่ปล่อยดันทุลังขออีกสักตั้งแล้วก็อัดตั้งแต่อีกรอบนึงเหมือนจริงๆมันท้อมากเลยนะครับคนที่ทำเสร็จไปถึงตี 4 ตี 5แล้วงานมันเสร็จไปแล้วอะความรู้สึกมันคือเสร็จไปแล้วมันหายไปหมดแล้วก็แบบเอาวะบ่ายโมงต้องส่งมาสเตอร์อีกสักเครื่องนึงไหนๆแล้วก็อัดต่อไปจนถึงประมาณเที่ยงอะไรเงี้ยต่อเนื่องแล้วก็มันก็เสร็จแต่ว่าถามว่ามันยังรู้สึกว่าไอ้เวอร์ชันก่อนหน้านั้นดีกว่าอันนี้ก็ได้ประมาณแบบ 70% แต่ก็เอาไว้ก่อนละแต่ว่าอย่างที่อธิบายคือพอมันโหลดหนักๆครับพอจบปุ๊บก็ลันลาเลยจบปุ๊บเนี่ยรถมารับช้อนไปเล่นคอนเสิร์ตต่อนะครับไม่ได้นอนด้วยก็ไม่ได้นอนแต่ว่าคือมันได้นอนตอนหลังจากช่วงบ่ายไปแล้วมันก็ได้พักนิดนึงคือมารับช่วงเย็นแต่ว่าความรู้สึกนั้นคือลันลาเหมือนคนแบบ ปิดจ็อบแล้วอะไรลองปิดจ็อบคือสมองมันจะเหมือนจบงานแต่ว่าจบแล้วจบเลยครับเนี่ยย้อนไปถึงตอนนั้นตอนอัลบั้มที่แล้วพอมันโหลดหนักๆมันจะจบแล้วจบเลยมันจะกลายเป็นว่าพักร้อนพักสมองพัก4 ปี5 ปีพัก มันยังไม่หายเหนื่อยไม่เพราะว่าอัลบั้มล่าสุดของพี่ต้ามันคือห่างจากอัลบั้มที่แล้วกี่ปี6 ป่ะ 5-6 ปีอ่ะ5 6 7 8 ปีอะไรแบบนั้นนะครับมันมีรอยต่อด้วยปัญหามันเป็นปัญหาตลกมากเลยปัญหาที่ผมเจอนะฮะรอยต่อระหว่างปิดสวิตช์ไปแล้วไอ้คอมนั้นบีบยี่ห้อคอมบีบกับโปรแกรมที่ใช้เนี่ยโบราณละมันบีบไม่ให้ใช้มันบีบให้ต้องซื้อคอมใหม่เพื่อใช้โปรแกรมอัปเดตนึกออกมันจะบังคับเราให้เราเปลี่ยนสเปคอะไรบางอย่างตอนนั้นเริ่มมีความขี้เกียจแล้วครับเริ่มเฉียดไปเฉียดมาเริ่มไม่ค่อยได้คือมันปิดสวิตช์ไปแล้วแล้วก็เริ่มมันมีข้ออ้างให้กับตัวเองไว้ก่อนพอจะเปิดต้องมาอัปเดตอะไรนู่นนี่นั่นทำไม่ได้เครื่องมันก็แบบเอาไว้ก่อนยังไม่ได้มีงานเร่งจนมันอัปเดตไปแบบจากเวอร์ชัน9เป็น10อะไรก็ไว้ก่อนจนพูดง่ายๆคือผมเริ่มใช้โปรแกรมไม่ค่อยเป็นละเพราะไม่ได้แตะคอมอันนี้คืออีกหนึ่งปัญหาพอไว้1คือเริ่มขี้เกียจอันที่2โปรแกรมก็ยากการจะทำอะไรเหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ต้องไปซื้อคอมใหม่ซื้อเสร็จลงโปรแกรมใหม่อีก learning ใหม่อีกเรียนรู้ใหม่อีกก็ไว้ก่อนไปเรื่อยๆคราวนี้ยิ่งไปกันใหญ่แล้วอัลบั้มนี้เสร็จได้ไงวะ บนบานศาลกล่าวอัลบั้มที่แล้วก็ไหว้พระหน้าคืออัลบั้มที่แล้วมีปัญหาตรงที่ว่าไม่มีเช่น1หาคนมิกไม่ได้เลยอยู่ดีๆก็เต็มคิวเต็ม2ห้องอัดก็เต็มครับแล้วเดดไลน์มีแต่ตอนนั้นยังขยันอยู่ยังรู้สึกให้ความสำคัญกับเดดไลน์ก็ทำไงดีเครียดมากเห็นรูปหลวงปู่ดูวัดสแกวางไว้ตรงโต๊ะเนี่ยแหละครับผมก็อธิษฐานเลยขอให้อัลบั้มนี้ผ่านรุ่ล่วงไปด้วยดีต้องเล่นสายมูตอนนั้นหลังจากวางหูไปจากห้องอัดจากคนมิกไม่มีใครว่างแล้วก็รู้สึกแบบอะไรวะเนี่ยทำไงดีคิดไม่ออกเลยเพราะว่ารู้สึกแบบโอ๊ยเวลามันเร่งมากพ
พออธิษฐานไปปุ๊บก็โทรศัพท์ดังมาเลยห้องอัดว่างแล้วอะไรเงี้ยภายในทันทีเลยครับ ครับ ผมจำได้ว่าต้องสวดมนต์ประมาณหลายเดือนเนี่ย เพราะว่าอธิษฐานไว้ แต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกซึ่งอัลบั้มเนี้ยก็เหตุการณ์หนักกว่าอันที่แล้ว เพราะแข็งแกร่งขึ้น เพราะ คำว่า ความ เดด ขี้ ไล เกี น์ ยจ ทำอะไรพี่ไม่ได้ ความขี้เกียจได้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็อย่างยาวนาน อืม มันก็ค่อยๆไปสุดท้าย ก็อย่างที่บอกคือ มันเริ่มมาสปินตัวสปีดตัวได้ในช่วงท้ายจริงๆครับ แล้วมันก็จะเป็นทั้งบทเรียนทั้งแบบสิ่งต่างๆ ที่แบบเรียนรู้ไปอะไรเงี้ยว่าแบบต่อไปเนี้ยผมก็รู้ตัวละจากเหตุการณ์เนี้ยรู้ตัวเองว่าสไตล์ตัวเองอะถ้าเป็นนักแต่งเพลงหรือทำเพลงอะ ครับ จะเป็นสไตล์เก็บสต็อกเหมาะสมที่สุด ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ ไม่ใช่มาโหมกระหน่ำเอาช่วงสุดท้ายใช่ไหมฮะ ฮะเพราะว่าถ้าโหมงั้น1เครียด ครับ 2ทำอะไรไม่ได้ มันแล้วมันก็จะรู้สึกวนลูปคล้ายๆจนเครียดกินเหล้าอ่ะงานไม่เสร็จ เครียด เครียดแล้วก็ไม่ทำแล้วก็เครียด แล้วก็มาเครียด เครียดเพราะงานไม่ ไม่ เส เส ร็ ร็ จ จแล้วก็เครียดแล้วก็ไม่ เครียด ทำ ก็เลยไม่มีกระจิตกระใจจะทำมันจะวนลูปทีนี้ผมก็เลยเนี่ยพอมาถึงเนี้ยก็เลยมีรู้แล้วอ๋อตัวเอง1ก็คือเป็นสไตล์แบบว่าถ้าต่อจากเนี้ยจบอัลบั้มผมก็จะตุนไปเรื่อยๆจะเริ่มอัดตอนเนี้ยเริ่มคุ้นแล้วโปรแกรมเริ่มกลับมาจำก่อนหน้านั้นจำนึกไม่ออกว่าตัวเองแต่งเพลงเป็นครับถึงขั้นนั้นเลยครับคือแบบเฮ้ยแต่งเพลงยังไงวะอะไรเงี้ยมันจะมีถึงขั้นนั้นเลยเพราะมันพักไปเลย เหมือนมันลืมวิธีการลืมสูตรอย่างเงี้ยเหรอฮะมันจะเหมือนคนแบบสมมุติไม่ได้เตะบอลนานๆไม่ได้ดีดกีตาร์นานๆแล้วก็ฝืดๆหน่อยคอร์ดนี้มันคอร์ดอะไรมันจะมีความฝืดคือยังไม่เครื่องร้อนแล้วอัลบั้มเนี้ยที่พี่ต้าบอกเมื่อกี้ว่าพอมันเป็นวิธีที่จะต้องแจกโจทย์เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันไม่ทันตามกำหนดครับแล้วพี่ต้าบอกว่าแต่มันก็มีข้อดีใช่ไหมข้อดีมันคือก็ข้อดีอย่างแรกก็คือเราจะได้รู้ตัวเองแหละว่า1ไม่ถนัดการเริ่มจากศูนย์ครับทำเพลงทุกอย่างเริ่มจากศูนย์ไม่ได้ละแสดงว่าตัวเองเป็นคนที่ถนัดที่ว่าสมมติเป็นพ่อค้าเนี่ยต้องมีของในสต็อกครับจะไม่ใช่แนวแบบพรีออเดอร์อยู่ดีมีลูกค้าสั่งของเนี่ยไม่สามารถเขียนเพลงแบบนั้นทันทีจะต้องไปคุยเอาที่ใกล้กันเหมือนกับว่าถ้าเป็นคนสั่งอาหารแล้วมีอยากกินอาหารไทยเนี่ยยังมีอาหารไทยเมนูส้มตำอาจจะไม่ได้อยากกินส้มตำเป็นลาบก็ค่อยปรับส้มตำให้เป็นลาบครับเพื่อมาแมทแต่ว่าไม่ใช่อยู่ดีสั่งปุ๊บแล้วทำเลยอย่างเงี้ยเสียเวลาเพราะว่าผมใช้เวลาในการแต่งเนื้อนานมากการแต่งเนื้อสำหรับตัวเองเนี่ยจะใช้เวลานานมากไม่รู้เพราะอะไรครับเพราะว่าอาจจะเพราะวิธีการมันมาจากภาษามนุษย์ต่างดาวก่อนมันจะยัดเนื้อให้มันเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวมันยากมันจะแบบจะเธอกลางเธอทูเกเตอร์แอนยูกว่าจะเป็นแบบร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธออะไรเงี้ยมันจะมาเป็น together and you แล้วค่อยเอามาใส่มันจะหลายมิติเกินไปมันยากครับยัดคำให้ลงไปในเมโลดี้ให้เนียนสลวย2คือสร้างมิติจากคำนั้น3สร้างบรรยากาศโทนมันหลายมิติแล้วมันจะต้องใช้เวลาบางเพลงเนี่ยยอมกะจะเป็นเพลงโปรโมทมา3อัลบั้มแล้วแต่คิดเนื้อไม่ออกก็ต้องปล่อยวางแช่ไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นในทางทำนองเนี่ยจะเร็วมากส่วนตัวผมจะถนัดทำนองนี่ประมาณชั่วโมงนึงก็เสร็จเลยแต่ดันเผลอเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวก็ต้องไปหาวิธีเอาเนื้อลงอีกยากแล้วไอ้ตอนจะอัดจริงๆอ่ะจะเผลอเป็นมนุษย์ต่างดาวตลอดเพราะว่าเราไม่อยากกักไม่อยากมานั่งคิดอะไรเนี่ยมันก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วก็ชอบฟังแล้วก็นึกไม่ออกก็ฟังอย่างเงี้ยมันจะช้าเนี่ยฮะ
ผมเอาจริงๆนะผมฟังพี่ต้าแล้วผมก็แอบเขาเรียกว่าอะไรแอบไม่น่าเชื่ออยู่เหมือนกันนะว่าศิลปินที่ทำเพลงมา30 ปีจะมีโมเมนต์แบบทำงานยากขนาดนี้อยู่เหมือนกันหมายถึงแบบกว่าจะทำงานมันสู้กับตัวเองครับมันสู้กับความขี้เกียจมันคือแปลกมากที่ผมบอกคือมันเดดไลน์ก็ทำอะไรไม่ได้อันเนี้ยจะเริ่มรู้สึกตัวเองแล้วก็พยายามหลังจากนั้นก็เริ่มค่อยๆสู้กับความขี้เกียจมาเรื่อยๆเช่นพยายามฮึดทำนู่นทำนี่แต่ว่าการที่จะเริ่มฟื้นกลับมาเนี่ยมันมาอยู่ในเดดไลน์ช่วงสุดท้ายครับที่แบบท้ายสุดถ้าเอาให้แบบตลกร้ายกว่านั้นคือตอนเสร็จไปเนี่ยเพลงยังไม่ครบเท่านี้ยังคาใจผมรู้สึกแบบมันก้ำกึ่งมาประมาณแบบค่ายเขาว่าเลื่อนมาให้เป็นปีๆนะครับเลื่อนเดดไลน์เลื่อนแบบโปรงนะฮะเลื่อนแบบ ตามไม่ได้ก็เพราะแล้วแต่ประเอิญมีโควิดมาขั้นว่าเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวมีอันนี้มาขั้นเขาก็ค่อยๆเลื่อนให้เราครับตอนหลังเลื่อนไม่ได้ละก็กลายเป็นว่าผมก็ต้องมานั่งแบบเท่าที่ได้แล้วก็ก้ำกึ่งอยู่กับปล่อยจอยละกับเอาวะพอโดนค่ายครูหน่อยก็ปล่อยจอยแล้วกันเอาเท่าที่ได้แล้วกันพอเริ่มทำใกล้จะเสร็จเอาวะอย่างเงี้ยมันจะมีการสู้กับสัญชาตญาณเดิมคือกัดไม่ปล่อยก็สุดท้ายก็สัญชาตญาณเดิมก็กลับมาในช่วงท้ายคือเสร็จไป1ละก็เอาวะอีก3เพลงที่มันคลาคาซังไหนๆแล้วก็เดี๋ยวมันเสียขบวนก็เอาให้จบเท่านั้นแหละครับความสนุกก็ยิ่งบังเกิดเกิดมาในชีวิตไม่เคยมือไม้สั่นลนลานเปะปะเหมือนหนังทริลเลอร์ที่พระเอกเหมือนแบบวิ่งไปหาของแล้วเอาปากกาแล้วโต๊ะล้มปัดกระจายเพราะว่านู่นนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้แต่เคยเกิดมาแล้วจากการอัดเสียง เพราะว่ารถตู้จะมารับไปถ่าย MV ตอนเช้าดันรับเช้าด้วยประมาณ9 โมงอะไรเงี้ยในค่ำคืนนั้นผมก็ทำมาตั้งแต่เช้าของอีกวันหนึ่งจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งประมาณ2 วันติดช่วงเดือนนั้นประมาณ2 เดือนผมนอนตี 5-6 โมงทุกวันเลยเช้าชนเช้าแล้วก็นอนแหว่งด้วยต้องเว้นขอนอนพักแค่พักล่าง3 ชั่วโมงแล้วต้องตื่นมาเพื่อทำแล้วอันนี้เฮือกสุดท้ายก็ยังกัดไม่ปล่อยก็แบบรถจะมารับ9 โมงอีก3 เพลงก็แบบเอาว่าแล้วก็เปะปะจบเพลงนี้พอปุ๊บเหลืออีก1 เพลงครับที่เนื้อมันยังไม่มีครับ ยังเป็นต่างดาวอยู่แล้วก็2 ชั่วโมงสุดท้ายที่รถจะมารับคำนวณกับเวลานอนสักนิดอย่างน้อยก็ขอนอนสัก1 ชั่วโมงไม่งั้นไปถ่าย MV เนี่ยไม่ไหวหรอกพี่โอ้โหกลางแดดกลางอะไรคืออย่างน้อยก็ผมก็เปะปะเลยแล้วก็โหยตึงเครียดสุดท้ายเกิดการร้องหน้าใหม่คือร้องแบบด้นสดแล้วก็เอาละอันไหนก็เอาสักอันเนื้อมันจะออกมายังไงปล่อยแม่งร้องเสร็จแล้วค่อยไปจดเนื้อแล้วก็วิ่งไปอัดร้องต่อคิดตรงนั้นหน้าไม้มั่วซั่วไปหมดเลยครับอันนี้คืออัลบั้มนี้ที่ผ่านมาเพลงสุดท้ายคือเพลงอะไรผมถามได้ไหม คือเดี๋ยวจะได้ไปฟังพี่ต้าอยากรู้จะมีอยู่เพลงหนึ่งที่แบบไม่น่าจะทันแล้วแต่ก็งัดขึ้นมาทันชื่อสวดมนต์ให้กับความว่างเปล่าวะไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นหน้าบีอันนั้นเป็นของพี่2ครับอันนี้หน้า ของพี่2เนี่ยเสร็จข้ามปีไปละพี่2เขาทำของเขาเรียบร้อยแล้วเขามีเวลาเขามีไฟพี่2ไฟแรงมากจะเพลงชื่อว่าแล่นครับก็คือเพลงสุดท้ายเลยเพลงสุดท้ายซึ่งตอนแรกไม่มีแล้วหาเรื่องใส่ตัวจริงๆมันเป็น3 เพลงสุดท้ายหลุมรักจูบแล่นจะเป็น3 เพลงที่ทำพร้อมกันแล้วชุลมุนไอ้ลนลานนี่ใช่ไหมลนลานแต่ว่าไอ้เพลงชื่อว่าแล่นเนี่ยจะเป็นเพลงที่ไว้ก่อนแล้วกันเพราะใกล้จะเสร็จแต่ขาดแค่เนื้อแล้วพอทำเพลงอื่นเสร็จเพลินไงฮะ
ครับ พอทำแล้วเพลินก็แบบดูนาฬิกาเฮ้ยเหลืออีก2 ชั่วโมงแล้วก็ ไอเนื้อที่ว่าเป็นคนแต่งเนื้อยากอยู่แล้วอะแล้วต้องมาอยู่ในสถานการณ์เดดไลน์ขับขันเนี่ยอันเนี้ยก็กระตุ้นได้จริงแต่ว่ากระตุ้นแบบเปะปะเลย มีการร้องแล้วก็เขียนเนื้อกันหน้าร้องเลยร้องไปด้วยแล้วเขียนเนื้อใหม่ แล้วก็อัดร้องในตอนประมาณ6 โมงเช้า อือหือ ก็ตะโกนเอิกอาร์กอยู่คนเดียวแล้วก็เกลี่ยไปตัดต่อนู่นนี่นั่นก็เอาละ ก็เสร็จ อย่างค่อนข้างพึงพอใจพอสมควรก็ยังมีมาตรฐานตัวเองอยู่คือคุณภาพไม่ได้ดรอปครับ แล้วก็มีบางเพลงอันนี้ไม่บอกว่าเพลงอะไรด้วยถึงขั้นแบบเปลี่ยนเนื้อ เพราะเนื้อเดิมร้องยากเกินร้องไม่ไหวร้องไม่ทันถ้าร้องเนี่ยเสียเวลาร้องเดดไลน์มาก็เลยอันนี้ก็ไม่เคยเกิดในชีวิตครับต้องเปลี่ยนด้วยการที่ว่าเอาเนื้อเท่าที่มีที่ร้องได้ดีใช้เทคนั้นไปเลยพูดง่ายๆคือเปลี่ยนเนื้อตามร้องที่ร้องได้แบบลอยเผลอร้องไปแล้วคำบางทีมันผิดด้วยผิดไวยากรณ์ก็มีแต่ว่าอารมณ์ได้แล้วก็ถ้าให้ร้องเนื้อตามเนี่ยร้องไม่ได้กำลังเดาว่าเพลงอะไรวะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตผลมาจากความขี้เกียจนั้นพี่ต้าเคยเล่าให้เอฟังว่าช่วงหลังๆมาพี่ต้าจะเล่นเพลงเร็วซะส่วนใหญ่ร้องเพลงช้าไม่ได้ครับถูกไหมแต่ว่าคิดถึงไม่ไหวเนี่ยอันนี้ผมอยากรู้จริงๆหมายถึงว่ามันจำเป็นต้องมีหรือตั้งใจหรือเพราะพี่ต้าเป็นคนบอกเองด้วยแต่ว่ามันก็กลับมาร้องเพลงช้าได้นี่อันเนี้ยสนุกมากเลยครับ เพราะว่าระหว่างทางมันสนุกผมก็เกือบจะไม่ไหวตามเพลงเพราะว่า เกือบร้องไม่ไหวอีกอะขับไปอัดเสียงแกรมมี่ตอนนั้นระหว่างขับไปจริงๆเพลงนี้ไม่มีในแพลนผมก็แค่เล่นๆมันมีอยู่ในมือถืออัดไว้ตั้งนานแล้วครับก็แค่แย่ไปเล่นๆแล้วเวลาเขาเรียกอะไรโปรโมเตอร์ค่ายที่เขาดูแลพวกทีมงานนะครับโปรเจกต์เนี้ยเขาก็มาผมก็ชอบไปแย่ด้วยกันเล่นเพลงเนี้ยแล้วดูปฏิกิริยาเขามันเป็นเพลงซึ้งๆผมก็คิดถึงจนทนไม่ไหวเขาก็ทำตาปลือๆเหมือนน้ำตาคลอแล้วผมก็จะขำแล้วผมก็นึกใจแกล้งต่อเป็นคนชอบแกล้งคนผมก็ส่งเดโมเพลงเนี้ยยัดเข้าไปในไลน์เขาอะแล้วเขาก็เหมือนอารมณ์แบบมีฟีดแบ็กที่แบบนู่นนี่ผมก็ไม่รู้เขามีความหลังอะไรกับความรักอะไรไม่รู้นะครับเขาทุกครั้งที่เล่นเพลงนี้ก็จะเห็นเขาตาปลือแบบเหมือนจะร้องไห้แล้วผมก็เฮ้ยก็แย่ไปเรื่อยๆนั้นเดี๋ยวทำจริงแล้วนะอะไรเงี้ยไอเราก็สนุกแหมตอนนั้นขนาดงานเดดไลน์ยังจะมาแกล้งคนนะ ก็เฮ้ยเดี๋ยวทำจริงเล่นไปเล่นมาเขาก็ดันบอกว่าอุ้ยเขาชอบผมก็เฮ้ยในใจนั้นก็ทำเดโมแล้วกันจากที่ไม่มีอยู่ในแพลนผมก็ยัดไปเพลงเดโมก็นึกไม่ออกเพราะว่าเดโมตอนแรกเป็นอะคูติกคือนึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรต่อครับก็ขับไประหว่างทางเรื่องสนุกอย่างแรกคือผิดคีย์ครับคีย์ทดลองผิดอันนี้เรื่องใหญ่ก็ระหว่างทางผมก็ไม่รู้ว่าจะคีย์ไหนดีก็พี่เลนไปตีซะว่าถ้าเล่นจริงต้องความเชื่อคือต้องแตะร้องให้สูงที่สุดเวลาร้องสดมันจะง่ายมันจะตะโกนไปเต็มที่มันจะพอดีเราก็เทียบก็คิดถึงจนทนไม่ไหวตะโกนไปเต็มสุดเสียงได้คีย์นี้ก็โน้ตไว้ครับอัดเสียงเลยพออัดไปเสร็จเฮ้ยผิดมันสูงไป สูงไปแล้วก็มันจะตายเองอะครับแล้วก็ไปจนแบบเนี่ยแล้วก็เข้าไปสปอยไอ้หัวข้อแรกที่บอกว่ามันจะมีบางอันที่แบบเปลี่ยนเนื้อแล้วก็ร้องไม่ไหวมันสูงมาก
แล้วผมก็ร้องทิ้งไว้เป็นซากปลักหักพัง เป็นแค่เดโมแล้วก็ทำไปแต่เมามันมากเล่นเป็นอีกแนวหนึ่งเมามันแต่รู้ว่าเฮ้ยซวยละร้องอัดไปแล้วเกือบจะจบเพลงแล้ว ครับ ก็ร้องไม่ไหวมันสูงจะมีบางคำที่ร้องไม่ได้ ผมก็ส่งไปมั่วๆไปงั้นส่งไปอัปเดตให้ค่ายจบไปซากปลักหักพังนั้นก็จบไปวันดีคืนดีค่ายทักมาซิงเกิลต่อไปคือเพลงคิดถึงไม่ไหวนะครับคิดถึงจริงชื่อเพลงว่าคิดถึงผมก็ตกใจเฮ้ยเอาจริงเหรออะไรเงี้ย เอาจริงเหรอแล้วก็งงว่าเขาค่ายคิดอะไรอยู่มันเป็นเพลงช้าผมบอกว่าทำไมใช้เพลงช้าบอกว่าอุ้ยชอบกันมากเลยบอกคนในทีมอ่ะชอบกันมากผมก็แบบจริงเหรออะไรเงี้ยหรือเปล่าสักพักหนึ่งก็จบไปก็เฮ้ยเอาไงดีเอาจริงหรือเปล่าเพราะว่าต้องไปอัดร้องต่อแล้วอัดไม่ไหวมันไม่ใช่แค่คิดถึงมันร้องไม่ไหวด้วยนะ อ๋อไอ้ไม่ไหวคำหลังนี่มันมาจากนี่ จริงๆมันคือแล้วเรื่องที่สองคือพี่ออฟบิ๊กแอดครับเขาเป็นพี่ใหญ่ในจีนี่ผู้บริหารก็เดินมาทักบอกว่าเฮ้ยเขาจะเอาเพลงนี้เป็นเพลงโปรโมทผมก็เฮ้ยเอาจริงแล้วเนี่ยนี่แสดงว่าจริงละเขาก็เลยแบบเหมือนว่าถ้าลองเปลี่ยนแนวดีไหมผมก็ตอนนั้นนึกไม่มีอะไรอยู่แล้วผมก็บอกว่าโอเคครับได้เลยเต็มที่เลยครับแล้วก็ฝากช่วยเราแบบลองเผื่อมีทีมทำเพลงอะไรแบบใหม่ๆลองดูเป็นเพลงทดลองเพราะเราไม่ได้มีไอเดียครับแค่รู้สึกว่าเอาไว้แย่เอาไว้แย่โปรโมเตอร์เฉยตอนแรกคิดว่าจะเป็นอะคูสติกด้วยซ้ำครับมันก็ปลายเปิดพอเขาบอกงี้ผมก็ไม่ขัดเลยไม่ได้ดื้ออะไรเลยก็บอกว่าอุ้ยนั้นก็ลองดูได้เลยเสร็จแล้วก็อัดไปความสนุกที่สองความปั่นป่วนจบไปเขาก็ไปทำดนตรีใหม่มาครับแบบขยับความเร็วให้มันเปลี่ยนแปลงน่าจะเร็วขึ้นหรือช้าลงน่าจะเร็วขึ้นเสียงร้องผมที่ส่งไปก็ถูกยืดทีนี้ผมก็แบบฟังทำมาก็ชอบละดีเลยเอาเนี่ยแหละ ได้ละจบมันไม่ได้เพราะว่าเสียงร้องมันโดนยืดอัดใหม่ อัดใหม่ความสนุกที่สองก็คือเฮ้ยนั้นหาคีย์ใหม่เพราะว่าตอนแรกมันสูงไปแล้วก็นึกจะแย่ละต้องมานั่งอัดใหม่ยังรู้สึกแบบโหยจะตายไอ้เพลงเดิมสุดท้ายผมก็ทดลองอัดใหม่แล้วก็อาการเดิมคือเฮ้ยมันร้องยากจังวะอะไรเงี้ย ผมอัดใหม่ไปอีก2คีย์จบเพลงด้วยครับแล้วก็ไม่ได้อารมณ์เดิมวิบากกรรมคือเฮ้ยอารมณ์เดิมมันติดแล้วติดเดโมอารมณ์เดิมมันอยู่กับคีย์นั้นที่โดนยืดเสียงครับแล้วก็ทำยังไงดีชอบฟิลนั้นแต่ว่ามันอัดใหม่ไม่ได้เหมือนเดิมก็เลยต้องวนไปใช้คีย์เดิมยกทีมก็ต้องเปลี่ยนคีย์กลับมาเป็นคีย์เดิมแล้วผมก็มาซ่อม ซ่อมจากไอ้เวอร์ชันเดิมครับต่อไปเพราะที่ซ่อมเพราะว่าร้องใหม่ก็ไม่ได้เหมือนกันก็อาจจะไม่ไหวแล้วมันเป็นคีย์ที่คำนวณผิดมันสูงเกินไปแต่ไอ้คันจะลดคีย์ลงมาฟิลก็ไม่ได้แล้วเวลาก็เดดไลน์อันเนี้ยมีเดดไลน์เพราะว่าเขาฟิกเขาจะเอาไปเป็นเพลงโปรโมทก็ไม่รู้ทำไงก็นั้นเอาเท่าที่ได้บางท่อนก็ก๊อปแปะไปเลยจบไปไม่ร้องใหม่ละเนื้อเอาผมรู้ละที่พี่ตาเล่าเมื่อกี้มันมีอยู่เพลงนึงแม่งเพลงนี้แหละสุดท้ายก็ถูกเนื้อบางอันมันไม่ได้มันถ้ามันร้องไม่ได้มันมีเดดไลน์ผมร้องอยู่เป็นสัปดาห์บางคำมันร้องไม่ได้เช่นคำว่าอ่อนไหวมันจะเป็นอย่างเงี้ยไหวพอมันสูงมากเสียงหาย
มันจะหายไปเลย อ่า ไออ่อนไหวเนี่ยอ่อนไหวอยู่เป็นสัปดาห์มันก็ไม่ได้ครับ เออ สุดท้ายก็มีอยู่เทคหนึ่งได้ฟุกก็เอาเลย เออ แล้วบางอันก็ฟิลร้องไปแล้วก็มัวซัวไปแบบว่า เอ้ยแต่ฟิลได้ละก็ ก็เอา เอา มาแปะ พอเอาไปเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันเป็นเนื้อด้นสด ต้องไปแก้เนื้อจริงตามที่ร้องมั่ว อ๋อคือเอาอีที่ด้นสดเนี่ยมาเป็นมาสเตอร์ซะแล้วไป ครับ แก้เนื้อนั้นออก เพราะว่าไม่สามารถร้องได้ละ เออ เป็นวิธีที่แปลกจริงๆครับพี่ตา ก็เลยเป็นการเปลี่ยนเนื้อตามร้อง อ่า ที่ไม่เคยทำมาก่อน คิด แล้ ถึ ว งไม่ไหว ปกติผมจะเป็นคนที่จะขัดใจมาก แต่มันก็ว่าเป็นข้อดี ผมจะไม่ชอบเนื้อซ้ำ อืม จนเพื่อนชอบแซวว่าเนี่ยวางระเบิดตัวเองวางกับดักตัวเองเวลาเนื้อมันจะเปลี่ยนอ่ะผมจะรู้สึกว่ามันไม่เท่หรือว่ามันไม่แสดงศักยภาพอะไรบางอย่างอะจะรู้สึกทนไม่ได้มันเรียบแป้อย่างเงี้ย อ่าฮะ ผมก็จะต้องหยอดคำที่มันเปลี่ยนสักคำหนึ่ง ครับ แต่เนี้ยเคสเนี้ยไม่ได้ละ มันร้องไม่ไหวอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นท่อนร้องซ้ำ2 อัน เปลี่ยนแค่คำบางคำเท่านั้น ครับ เพราะว่าร้องใหม่ก็ไม่ได้ละ แต่มัน ไได้ ก็เป็น ฟีล ข้อดีมันทำให้เกิดการรีพีท ใช่ครับ พี่ต้ามันก็เลยกลายเป็นข้อดีแล้วมันเป็นการทดลอง เพลงนี้ก็เลยเป็นเหมือนการทดลอง2 อย่างหนึ่งคือ ทดลองใช้ทีมที่เป็นวัยรุ่นทำเพื่อทดลองดูที่ว่ามันจะกลมกลืนไปกับยุคนี้ไหม สีมันจะออกมาเป็นยังไง ฮะ อ่า กับการทดลองรูปแบบของการแบบว่าวิธีใหม่ ครับ กับการสไตล์ของยอมเนื้อซ้ำก็ซ้ำ อืม เพื่อลองเนียนดูไป ใช้ฟิลนำทฤษฎี ครับ อ่า เพื่อทดลองอันนี้ไม่ได้แบบว่ากบเกลื่อน แต่ว่าจงใจตอนแรกก็จริงๆมันทำได้นะจะเอา ครับ เนื้อให้ไม่ซ้ำแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยที่คนอาจจะแบบบางทีไม่ได้ฮิตบ้างนะบางทีมันไปเล่นคำเยอะไปมันสะดุดหู ครับ เขาอาจจะไม่ลื่นหู อันเนี้ยลองแบบเนียนๆลื่นหู คำซ้ำก็ซ้ำแล้วก็ลองดูเป็นการทดลอง ก็ ออกมา มันก็เป็นเรื่องสนุก ไม่เพราะว่าสีของเพลงเนี้ย ผมว่าหมายถึงว่าแฟนๆพาราดอกไม่ค่อยเห็นบ่อยนักป่ะ ครับ ผมใช้คำนี้นะ แต่จริง ๆ มันคือเจตนาจริงๆอ่ะผมอากาศจะทำโทนนี้อยู่แล้ว แต่แค่อย่างที่บอกไป นวัตกรรมเรียนรู้ไม่ทันตอนนี้มันสปีด ครับ เอาแค่เปิดคอมบางทียังหาจุดโปรแกรมบางอันอัดเสียงผมยังงงๆอยู่เลย มันไปอัพมันเวอร์ชั ที น นี้ก็ มั เลย ไปไ ต้องหาคนมาช่วยเร่งความเร็วต้องหาทีมมาช่วยสร้างจินตนาการนั้น โดยมีทีมของพี่ออฟเขาชื่อน้องพจน์ ครับ ก็มาช่วยสร้างสรรค์ดนตรี ในของภาคดนตรี แต่ว่าถามว่าจินตนาการเราก็คอนโทรลว่าบอกว่าอยากได้ประมาณ เป็น นี้ แบบนี้ ฮะ คืออีกอันหนึ่งที่เขาพูดกันนะพี่ต้าตัวอัลบั้มเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นอัลบั้มที่พี่ต้าบอกว่ามันคือครบไตรภาคใช่ไหม อ๋อมันเป็นถ้าเป็นเพลงฤดูร้อน วันนี้มันมีร้อนมี มัน ฝน จะมีฝนอัลบั้มที่แล้ว ฮะ แล้วก็มี อันเนี้ คน ย แซวอยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีฤดูนู้นนี่ อ่า ก็เลยมีฤดูหนาวเกิดขึ้นมาครับ มันก็ครบไตรภาคของฤดู มาจบที่เพลงฤดูหนาว กับ ที่พี่แหลม พี่แหลม ฟิชเชอร์ลิง มาฟีดฮะ ซึ่งจบไปจริงๆตั้งเกือบปีกว่าแล้วมั้ง ใช่ปล่อยมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ฮะมันก็คืออยู่ในอัลบั้มนี้แล้วก็จบบริบูรณ์ของแบบแฮปปี้เอนดิ้งเพลงฤดูหนาวจะเป็นโทนจะแหวกกว่า2ฤดูที่ผ่านไป2ฤดูที่ผ่านไปมันจะมนๆหน่อย แต่ว่าฤดูหนาวมันจะเป็นแบบแฮปปี้เอนดิ้งผมจินตนาการไปว่าพระเอกนางเอกปลายเปิด ครับ จบสวยแบบจบในหนัง จินตนาการมาเจอกันที่คอนเสิร์ตที่บรรยากาศหนาวๆ ครับ อาจจะเป็นมิกเบลเทนไหมหรือว่าพวกบรรยากาศหนาวๆเย็นๆปลายปี ฮะ บรรยากาศแบบว่าใกล้จะสิ้นปีมันจะแฮปปี้เหมือนกันนะฮะ มันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นซีซั่นที่ขี้เกียจ คนเรา แล้วก็อาก จิตวิทยาจะรู้สึกว่าเรื่องร้ายๆมันจะผ่านไป เดี๋ยวจะเจอเรื่องดี แล้วก็เลยจินตนาการว่า2 ตัวละครเนี้ยอาจจะได้มาเจอกันที่คอนเสิร์ตเย็นๆฤดูหนาวลมหนาวพัดมาสิ่งดีๆผ่านมา ครับ อะไรแบบเนี้ยฮะแล้วก็เขาอาจจะเจอกันใหม่ในวันที่พร้อม
หรืออาจจะเจอคนใหม่ในงานคอนเสิร์ตนั้นต่างคนอาจจะอยากเจอคนใหม่ซึ่งก็ดีแล้วที่มันเป็นอย่างนี้ถึงได้มาเจออย่างนั้นในท่อนของเพลงนี้ก็จะมีคำว่าถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ที่ได้เจอกันมันเหมือนมันอาจจะมีโชคชะตาเหตุและผลที่ทำให้เราได้เศร้ามาก่อนเพื่อเจอความสุขประมาณนั้นครับชื่อเพลงจริงๆก็ผมก็แค่คำว่าคิดถึงนะครับชื่อเพลงจริงๆคือคิดถึงเขาก็ค่ายก็มาขยันขยอเปลี่ยนชื่อเถอะชื่อมันโหลมากมันเซิร์ชโอเคนึกออกผมไปเซิร์ชมาเนี่ย2เพลงที่เป็นคิดถึงขึ้นหิ้ง1ซิลลิฟูครับอันที่2ของพี่หลังล็อกเคสตาโอเคผมก็เลยบอกค่ายว่าครับนั้นก็เปลี่ยนชื่อกัน ปล่อยเขาขึ้นหิ้งไปเถอะเดี๋ยวอย่าเซิร์ชหาไม่เจอเอาซะ ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมันไม่รู้ว่าก็สุดท้ายก็ตัดตรงกลางไปเป็นจุดๆไม่ไหวอะไรเงี้ยก็จักรจีตัวเองทุกวันนี้ก็พูดชื่อนี้ก็ยังจักรจี อันนี้มีข้อดีคือมันกระตุ้นตัวเองให้แบบว่าตอนนี้ถ้าเป็นนักกีฬาก็เหมือนเริ่มฟิตแล้วสมมติมีเป็นนักมวยก็มีไฟแล้วชกแล้วรู้สึกว่าจำได้แล้วว่าออกหมัดยังไงอะไรเงี้ยต่อจากเนี้ยก็จะเริ่มแบบกลับไปวิ่งทุกเช้าอะไรแบบเนี้ยมันจะมีสเต็ปแบบนี้ละผมก็เริ่มแบบเขียนเนื้อละเดี๋ยวจะเตรียมจบอันเนี้ยก็เตรียมอัดอีกมันจะมีเพลงเพราะๆอีกเยอะเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงเพลงแปลกเพลงเพราะอัลบั้มนี้มันเป็นเพลงส่วนใหญ่มันเป็นเพลงฟังเจตนาจริงๆกะจะเอาไว้เล่นในผับในงานคือเอาไว้ใช้งานจริงเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเพลงแบบทดลองแต่ว่าเล่นจริงเล่นไม่ได้เพราะคนดูอาจจะงงแต่อัลบั้มนี้ตอนแรกเจตนาแรกเลยจริงๆมันก็ตรงคอนเซปต์แรกคือทำเพลงไว้เพื่อเอาไว้โชว์บางทีคนมันจังหวะสนุกแล้วเพลงก็ไม่ได้ขมมากแล้วก็ร้องตามได้ใสๆหน่อยหรือว่าอารมณ์ดีอย่างเงี้ยมันเล่นในผับมันเล่นได้เป็นการเล่าที่มาการทำอัลบั้มที่แบบโคตรเรียวเลย ทุกคนเขาจะแบบว่าเป็นอัลบั้มที่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะพอเล่าแล้วมันเหมือนผมว่าคนดูอาจจะแอบในใจเฮ้ยนี่มันเผานี่หว่าอัลบั้มเนี้ย ไม่เผาหรอกเพราะว่าเอาจริงๆคือเราเข้าใจว่าเวลาคนทำงานที่มันเป็นเรื่องของแบบงานอาร์ตงานครีเอทีฟมันจะมีโมเมนต์แบบนี้จริงๆนะครับแต่พอมันมาแล้วหมายถึงว่าโมเมนต์ที่มันใส่สุดไม่ปล่อยเหมือนกันครับมันเป็นแบบนั้นผมเชื่อก็ถ้าเกิดใครฟังก็เตรียมตัว อัลบั้มหน้าน่าจะดี อัลบั้มนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีครับอัลบั้มนี้ก็ดีจากอัลบั้มใหม่ของ Paradox ผมที่บอกว่า30ปีของพี่ต้ากับของ Paradox เนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบเฮ้ยมีผมเชื่อว่าเป็น new project เยอะมากเพราะว่าคอนเสิร์ตครับ2 รอบโซลเอาท์ไปแล้วเรียบร้อยอันนี้ถามชื่อก่อนได้ไหมคิดเองป่ะพี่อภินิหารคอนเสิร์ต30ปีแสงแรงทะลุจักรโคตรอลังการเลยพี่ต้าถ้าเปรียบเทียบให้ดูนะครับหน้า A เนี่ยชื่อเพลงจะสั้นหมดเลยพยางค์2 พยางค์อยู่ประมาณหน้า B ชื่อเพลงจะยาวจนแบบว่าถ้าเซฟเป็นไฟล์งานน่ะคุณคงอ่านแล้วงงเพราะว่ามันจะถูกตัดคำไปหมดเป็นจุดๆให้ไปอ่านต่อก็สไตล์ผมจะสั้นจำง่ายเพราะฉะนั้นชื่อคอนเสิร์ตยาวๆเนี่ยไม่ใช่ผมแต่งแน่นอนแสดงว่าพี่2น่าจะพี่2กับพี่เต้เนี่ยเขาชอบเล่นไอ้คำพวกนี้เยอะมากพอสมรวมกันเนี่ยก็จะได้เป็นคำอะไรอภินิหาร30 ปีคอนเสิร์ต30 ปีแสงแรงทะลุจักรวาลครับผมทายว่าคนจะจำคำว่าหารเขาคงไม่ได้จำชื่อที่ยาวขนาดนั้นใช่เพราะว่ามันมีคำที่โดดออกมาแล้วมันเป็นคำที่มันพ้องกับคำบางคำอยู่แต่ว่าสาเหตุของไอ้ชื่อนี้ก็เพราะว่าพี่เต้เขามองว่าคนจะจำวง Paradox ได้อีกสัญลักษณ์หนึ่งคือไอ้ตัวหารที่ไว้ตีแทนกีตาร์ในเพลงมีแต่เธอธรรมดาเราอยากจะให้มีการโชว์ทุบกีตาร์ให้มันสะใจแต่งบน้อย จะไปหาตัวเป่าลมอะไรก็ไม่รู้ก็กลายเป็นหารเพราะหารเนี่ยพ
พูดวันนี้เฉลยนะครับ ครับ เพราะว่ามันใหญ่สุดและมันถูกที่สุดเท่าที่ความใหญ่มัน เพื่อที่เราจะมาให้เห็นชัดๆในทุกโชว์ เมื่อก่อนนี้ ครับ ผมก็ไปซื้อเนี่ยสำเพ็งเนี่ยก็เลือกมา ตัวเนี้ยน่าคุ้มสุดกับราคามัน แล้วมันก็ไม่ใช่เป็ดด้วยมันไม่เราไม่รู้ว่าเป็ดหรือห่านด้วยซ้ำตอนนั้น แต่มันตัวใหญ่ รู้แค่ว่ามันคุ้ม อ่า คุ้มกับแก มันเหมือนเราโยนไปโยนเงินทิ้งอะฮะ เราก็ต้องคำนวณว่าบางทีตุ๊กตาตัวเล็กๆเงี้ย ครับ ตัวละ100แล้วก็ไม่แจกอะไรแบบนั้นหรอก แล้วก็ต้องเอาแบบพองๆไว้มันก็ตีหน้าละ25เดี๋ยวนี้ขึ้นราคาแล้วมัน อ๋อ ทีเนี้ยพอโชว์ไปเรื่อยๆคนจำภาพได้ มันกลายเป็นซิมโบลิกไป เพราะว่ามันเป็นของหลัก ม ไอ้ของอื่นนี่บางทีมีเพื่อนให้ตุ๊กตามาค่อยแจก ครับ หรือว่ามีคนนี้แต่อันเนี้ยไอ้ตัวเป่าลมจะเป็นตัวหลัก อ่าฮะ แล้วบังเอิญหารมันเป็นภาพจำที่ยอดมนุษย์ถือไว้แล้วเอามาตีพื้นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นสัญลักษณ์ของวง แล้วพอมาตั้งชื่อคอนเสิร์ตก็เอามาซะหน่อยก็ดี เขาอยากได้อารมณ์แบบนั้น ฮะ อารมณ์แบบปั่นป่วนหน่อย มี มีความแบบเละเทะชุลมุนวุ่นวาย ความรู้สึกแบบเหมือนคุณได้มาปลดปล่อยอะไรเงี้ย กี่ปี แล้วครับ ที่ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้พี่ต้า ส่วนใหญ่เขาจะตั้งธงไว้ที่10 ปีครับ2เนี่ยเขาจะตั้งธงไว้ที่ว่า10 ปีควรจะมีคอนเสิร์ตสักครั้ง แสดงว่าครั้งนี้ก็ห่างจากครั้งที่แล้วประมาณสัก10กว่าด้วยมั้ง 10 กว่า 10 กว่าปี ครับ ใช่ไหม เพราะว่า แต่มันเป็นวาระ ใช่ 30 ปี anniversary ครับ ก็วนเข้าเรื่องเดิมเหมือนตลกร้าย ถ้าวงมีเพลงดังเป็นกระแสคอนเสิร์ตมาทันทีอยู่แล้ว ทุกปีมีถ้าเพลงดังหรือเป็นวงมีกระแสมันจะมีครับ สังเกตได้ปีนี้ลองดูก็ได้ เพลงดัง บางวงอาจจะเพิ่งเริ่ม แต่ว่ามีเพลงดังครับ มันสามารถจัดคอนเสิร์ตได้เลย เพราะมีคนพร้อม แต่ว่าของเรา10 กว่าปี เพราะว่าเราวงไม่ได้มีกระแส มันก็เล ผ ย มว่าพี่ไม่จัดเอง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ผมว่าพี่ไม่จัดเองอันนี้แบ ครับ บ ผมเชื่อว่า Paradox เวลาเปิดคอนเสิร์ตมายังไงก็มีแฟนที่จะไปอยู่แล้วอะ ก็ถ้ามันเปิดคอนเสิร์ตแบบเปิดเล่นๆเนี่ยมันอาจจะมีแต่ถ้ามันเป็นสเกลที่มันค่อนข้างใหญ่อันเนี้ยมันจะมีหลายตัวแปร เช่นสปอนเซอร์คนจะจัด ครับ ทีมไหนคนนู่นนี่นั่นโปรดักชันมันมีหลายทีมที่มาสนับสนุน มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับ ซึ่งนั่นแปลว่าต้องมั่นใจที่สุด ครับ แล้ว มันจะต้องมาตัวแปรสำคัญของหัวใจเลยคือกระแส ครับ มันจะต้องมีตรงนั้นของเราสวนกระแสคือเราไม่ได้มีกระแสตรงนั้น ครับ แต่ว่ามันก็เลยตอบว่า10 ปีอย่างคุณ2เขาก็ฝันว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ อย่างน้อยไม่มีอะไรก็ขอสัก10 ปีสักครั้งหนึ่งเขาก็วิ่งเต้นบิวผลักดันทุกอย่างจนก็เกิดมาเป็นคอนเสิร์ตนี้ก็ต้องยกความดีความงามให้พี่2ไปบิวพี่เต็ดจนบ้าจี้ตามกันได้Paradox เวลามีคอนเสิร์ตใหญ่แต่ละครั้งผมอาจจะถามเบสิกมากเลยนะแต่ผมก็อยากรู้จริงๆ ครับ มันฮึดไหมพี่เตรียมตัวไหมตื่นเต้นไหมหรือมันมีความตั้งใจที่อยากจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับในคอนเสิร์ตแต่ละครั้ง ก็คอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความกดดันสูงตัวผมอาจจะเครียด ครับ เอาจริงๆผมถ้าเลียวมากก็คือผมไม่ชอบผมเป็นคนที่ไม่ชอบคอนเสิร์ตใหญ่แบบไม่ชอบแบบไม่ชอบเลยทำไมพี่ต้านี่มันศิลปินทุกคนผมเชื่อว่าเวลานี่ทุกคนก็น่าจะแบบฝันอยากมีคอนเสิร์ตนะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องแปลกผมมีความสุขกับงานวัดผับงานมีตติ้งปาร์ตี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเล่นไปตามธรรมชาติแต่พอเป็นสเกลคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ย1คือสคริปต์ปังความรู้สึกคนมารอดูความคาดหวังเพลงแปลกที่ต้องจำเนื้อเพลงนู่นนี่นั่นแล้วก็แถมยังต้องมานั่งร้องด้วยถ้าผมเป็นมือกีตาร์มือเบสมืออะไรผมก็ชิลลันลากระโดดตีขาได้ไงแต่นี่มันคือแบบ
แล้วบังเอิญตัวเองพื้นฐานน่ะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ครับมันอาจจะดูแปลกหน่อยนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปมันเป็นวงมันเป็นทีมเขาเอายังไงเราก็เอาตามเขาไปคำตอบก็คือก็มีความตื่นเต้นและกดดันแต่ว่าชดเชยด้วยการทุกวันนี้จะพยายามมันมีร่องเหมือนนักกีฬามี1 เดือนให้ได้ฟิตซ้อมผมเคยฟังสัมภาษณ์นักมวยครับเขาบอกว่าเขาเสียดายเขาฟิตซ้อมไม่ไปถึงเขาเลยไม่ทนผมก็แปลกใจทำไมการฟิตซ้อมมันช่วยทำให้ทนหมัดได้ด้วยเหรอเขาบอกว่าพอฟิตซ้อมพอซ้อมถึงเนี่ยร่างกายกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงขึ้นมันจะช่วยเกร็งปะทะอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มันจะทำให้มั่นใจพอซ้อมหนักผมเคยมีนักมวยคนหนึ่งเขาสัมภาษณ์แล้วจำได้แม่นเลยเขาบอกซ้อมให้หนักที่สุดเพื่อจะได้สบายบนเวทีผมเลยจับประเด็นนี้ตอนนี้เราเปรียบสมมุติว่าเราเหมือนนักมวยเราก็ขอซ้อมให้หนักไปก่อนแล้วไปสบายในคอนเสิร์ตใหญ่คราวนี้จะไม่เหมือนอัลบั้มละตอนนี้ผมมีเวลาเตรียมตัวผมก็ต้องไปบิวผมเพราะนี้ก็น่ากลัวจริงเดี๋ยวก็ไปจัดหนังสืออีกอะน่ากลัวจริงอันนี้จะเป็นเรื่องที่กลัวที่สุดถ้าถามว่าเรื่องอะไรที่กลัวที่สุดคือเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่จะเป็นเรื่องที่กลัวแต่ก็ต่อจากเนี้ยถ้าซ้อมหนักๆผมจะลองทฤษฎีของนักมวยเนี่ยแหละครับดูซิว่าเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะแล้วในมุมที่นอกเหนือจากมุมตื่นเต้นมุมกดดันที่จะต้องเตรียมตัวซ้อมแล้วว่ามุมสนุกของพี่ต้ามันคือมุมไหนในการทำคอนเสิร์ตใหญ่ผมว่ามันก็ต้องมีแหละเอาแบบเรียวหรือเรียวขอเรียวนี่วันนี้เราคือโอเพนเรียวเลยโชคดีที่บัตรขายหมดไปแล้ว0ตอบโหดๆเลยจริงมั้ยจริงครับมันไม่มีมุมที่แบบไม่มีครับไม่มีมุมสนุกแล้วพอมันออนสเตจอ่ะก็ไม่มีมุมสนุกอันนี้ตอบแบบโหดๆเลยไม่มีมุมสนุกของคอนเสิร์ตใหญ่สำหรับผมถ้าจะปรับทัศนคติให้สนุกคือมุมสนุกของคนอื่นจากแววตาคนมาดูเราก็รู้สึกโอ้รวมตัวคนนั้นมาเนี่ยคนนี้มา เวลาเขาร้องจริงโอ้โหซึ่งก็จะไม่สนุกกับตัวเองอีกเขาร้องผมมีปัญหาอย่างหนึ่งที่มันเป็นปัญหาใหญ่มากแล้วยังแก้ไม่ได้ทุกวันนี้อาจจะต้องไปฝึกทักษะเพิ่มครับเป็นคนจริงๆแล้วความลับอย่างหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยได้รู้เป็นคนน้ำตาไหลง่ายมากเวลาดูอะไรซึ้งๆไม่ได้แปลว่าจะเศร้านะครับเช่นอยู่ดีฟังเพลงซึ้งก็โอ้น้ำตาไหลขึ้นมาดูหนังที่มันมีฉากประทับใจก็น้ำตาไหลทีเนี้ยมาเจอตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนชอบให้ไปร้องงานแต่งงาน จะมีเพลงที่ประจำงานแต่งงานเพลงขอผมก็มันเหมือนหนังตลกเลยครับแบกกีตาร์ไปหลบอยู่ในห้องไปซ่อนด้วยนะห้ามไม่ให้เห็นตัวเพราะจะเป็นเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ในห้องครัว นั่งอยู่กับพนักงานเสิร์ฟค็อกเทลต่างผมก็นั่งทำอะไรไม่ได้เลยออกไปกินอะไรยังไม่ได้เลยเพราะว่าต้องซ่อนแล้วโผล่ไปเซอร์ไพรส์เจ้าสาวไม่ก็เซอร์ไพรส์เจ้าบ่าวทั้งคู่ก็จะมายืนข้างหน้าผมก็เล่นขอให้รักต่อจากนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้ไปผมก็แล้วผมก็จะร้องไม่ได้มันมีอยู่งานหนึ่งงานของเพื่อนอันนี้ตลกมากเป็นงานแต่งงานเพื่อนที่สนิทกันผมก็ร้องไปไอเราก็ซึ้งอยู่แล้วอินเห็นทั้งคู่มีความสุขขอให้เราหลับตาเพื่อจะได้แบบไม่เห็นเลยลืมตาไป2คนนั้นมายืนตรงเนี้ยครับยืนในระยะเนี้ยแล้วมาสะอึกสะอื้นอบกอดกันจับมือน้ำตาไหลผมก็แล้วร้องไม่ได้แล้วผมก็ล่มสลายแบบว่าโชคดีมันสนิทกันผมก็จบแล้วครับพอแล้วเอายินดีแล้วก็ล่มสลายไปผมจะเจอเหตุการณ์นี้บ่อยซึ่งมันเป็นฝันร้ายมากถ้าเกิดอยู่บนคอนเสิร์ต
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วแบบเมื่อก่อนเนี้ยจะมีอยู่เพลงหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ลดไปละเพราะเราเล่นบ่อยก็เพลงชื่อว่า3 มิติเป็นเพลงที่เราจะเห็นแววตาของแฟนคลับน้ำตาคลออะไรเงี้ยแด่เธอพวกเป็นทุกอย่างพอเล่นเพลงนี้ปุ๊บพอคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนู้นปุ๊บผมร้องแล้วไอ้ร้องไม่ได้ผมยังแปลกใจนักร้องบางคนเขาร้องน้ำตาไหลไปด้วยร้องได้ผมร้องไม่ได้ ผมจะกลายมันไปทั้งระบบมันจะเป็นเนี่ยแล้วผมกลัวมากไอ้ความรู้สึกนี้กับคอนเสิร์ตใหญ่แค่แบบเพลงไหนก็ตามที่แบบพึงมาแล้วคนแบบแล้วมันจะสะท้อนความสุขล้นแล้วแต่ร้องไม่ออกครับตื้นตันใจแล้ววิธีแก้คือมันอย่างที่บอกว่ามันคือความสุขตรงไหนมันอาจจะเป็นความสุขก็ได้แต่บังเอิญมันล้นแล้วผมรู้สึกว่าพอมันทำโชว์ได้ไม่ดีเราก็รู้สึกเหมือนกับเฟลนิดหน่อยมันเป็นเรื่องแบบมันย้อนแย้งกันมันมีความสุขแหละแต่ไอความสุขมันดันทำให้เราเพอร์ฟอร์มออกไปได้ไม่เพอร์เฟกต์ครับแล้วก็จะรู้สึกเสียดายมันมีอยู่คอนเสิร์ตใหญ่นี่แหละเพลง3 มิติผมร้องไม่ได้เสียงสั่นทั้งเพลงเลยครับรู้สึกจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกครับเสียงเครือผมดูแล้วผมปิดไม่กล้าดูเพลงนั้นเลยข้ามไปเลยไม่งั้นเสียรู้สึกเซ็งซึ่งเอาจริงๆในมุมของผมที่ได้ยินสิ่งที่พี่ต้าเล่าให้ฟังมันแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะว่าเท่าที่เราเคยได้ยินและรู้กันเนี่ยผู้คนส่วนมากก็มักจะว่ากันว่าเฮ้ย Paradox เนี่ยแหละคือวงดนตรีที่คอนเสิร์ตโคตรมันแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้ามึงจะเลือกดูคอนเสิร์ตของใครสักวง Paradox คือหนึ่งในลิสต์ที่ควรต้องไปดูนี่คือสิ่งที่เขาพูดกันแต่พี่ต้ากำลังบอกว่าไม่หนุกเลยนี่ร้องไห้ด้วยนะไม่ถึงขนาดนั้นครับคืออย่างคอนเสิร์ตใหญ่ตัวความสนุกถ้าเปลี่ยนทัศนคติผมจะรู้สึกว่ามันเป็นการออกมาจากเซฟโซนแล้วกันนะครับออกมาจากเซฟโซนแล้วก็อาจจะพูดผิดไปนิดนึงตรงที่ว่าความสนุกเนี่ยในมุมคอนเสิร์ตใหญ่ผมแล้วกันคอนเสิร์ตใหญ่อย่างผมเนี่ยมันคือคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ล่าสุดเพิ่งมีรุ่นวงน้องๆโหยเขาโพสต์แบบเขามีความสุขมากแล้วก็มีฟีดแบ็กจากนักวิจารณ์เยอะมากผมไปอ่านแล้วผมก็เนื้อใจเนี่ยกระดิกนิ้วนี่แหละมันคือจริงๆคอนเสิร์ตใหญ่ของผมเนี่ยมันคืองานมีตติ้งครับคนมา100 กว่าคนแล้วก็ร้องเพลงที่อินไปด้วยกันอันนั้นคือคอนเสิร์ตใหญ่ครับเท่านั้นเองครับแต่ทีนี้พอมันเป็นสเกลที่ใหญ่มันเป็นคอนเสิร์ตขนาดใหญ่แล้วกันสำหรับผมเนี่ยคอนเสิร์ตขนาดใหญ่กับคอนเสิร์ตใหญ่ในใจเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันผมอาจจะรู้สึกว่ามีตติ้งครั้งปีหน้าเนี่ยคือคอนเสิร์ตใหญ่ในใจตัวเองเวลาเห็นไอ้เพื่อนคนแฟนเพลงรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาเจอกันโอ้โหมันยิ่งใหญ่เนี่ยคือคอนเสิร์ตใหญ่ครับแต่คอนเสิร์ตสเกลใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกไปมันมีความต้องระมัดระวังเป๊ะเยอะมันมีความคาดหวังครับเอาง่ายๆถ้าเมื่อก่อนเนี้ยสิ่งที่น่ากังวลคือ3 2 1เวลาไปเล่นไอ้ถ่ายทอดสดโอ้โหเล่นไปคือค้างไม่เป็นไรนะพร้อมละไอ้คนที่มาอาจจะเพิ่งมาทำงานหรือสักอย่างครับเขาจะแบบตื่นเต้นน่ะแต่เขาก็จะมาตื่นเต้นแล้วเขามาถี่กับงานผมก็จะโดนบิ้วไปให้ตื่นเต้นไปด้วยพี่อีกวงต่อไปอีก10 เพลงนะพี่ไม่ได้ใจโหอีก10 เพลงบอกทำไมสักพักอีก5 เพลงพี่อีก3 เพลงอีก1 เพลงพอไปยืนข้างๆเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงสัญญาณอีก1คือพวกเรื่องเนี้ยเรารู้อยู่แล้วครับแต่พอแม่งมาบิ้วหัวมือขาสั่นนึกใจเฮ้ยฤดูร้อนร้องยังไงวะมันถึงขนาดนั้น
พอมันคิดพอคิดเนื้อเพลงมันไม่โฟล์ครับมันลืมไปเลยมันเหมือนชนกันแล้วมัน ไอ้ที่แบบชิวๆอ่ะอีก1 นาที60พี่เดี๋ยวรอ4 ไอ้ที่แบบชิวผมอ่ะเฮ้ยเนื้อมันจำยังไงว่าสวยแล้วผมถึงขนาดเคยต้องไปกระซิบเพื่อนข้างๆเฮ้ยฤดูร้อนมันร้องท่อนแรกร้องว่าไงเพราะมันตามเขาอะครับ มันไปลนแล้วไงมันลนไปแล้วไงไอ้อย่างเนี้ยเวลามีงานคอนเสิร์ตพวกแบบเนี้ยมันจะมีปัจจัยอะไรแบบเนี้ยเยอะมันจะมีอาการแบบนี้แล้วมันพออย่างเงี้ย3 2 1มันมีแน่ในคอนเสิร์ตใหญ่หรืออะไรก็ตามแต่พอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยมันก็นั่นไปแต่ว่ามันคือความสนุกถามว่าความสนุกมันคืออะไรเนี่ยแหละคือความสนุกมันเหมือนกับถ้าเราการต่อสู้มันคือความสดมันคือถ้าเรามองให้มันแบบก็เละไปเลย มันก็สนุกเลยแล้วมันจะกลายเป็นไม่ลืมแต่ถ้าแบบไปงัดอยู่งั้นแหละจะกลายเป็นลืมครับคือไม่ไปซีเรียสร้องไม่ได้ก็ก็ไปอะไรเงี้ยกบเกินไปซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะเหลือเวลาประมาณสักเดือนนึงนะพี่ก็จะถึงซ้อมคือเราฟิตแล้วใช่ไหมตอนนี้ยังเลยครับตอนนี้จบรายการเนี้ยก็จะเริ่มเข้าแคมป์อย่างแรกคือฟิตจำเนื้อก่อนร้องให้เข้าไปแต่คราวนี้จะหนักขึ้นตื่นเต้นแน่นอนครับแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้มากเมื่อก่อนนี่กินข้าวไม่ลงไปสัปดาห์หนึ่งก่อนจะเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกคอนเสิร์ตครั้งแรกขนาดเล็กด้วยขนาดเล็กคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตครับเริ่มจากกินข้าวไม่ลงไปก่อนแล้วก็กินอะไรไม่ได้ไป1 วันก่อนจะขึ้นเวทีกินน้ำไม่ได้กินแล้วจะอ้วกครับกินน้ำไม่ได้ก่อนจะขึ้นเวทีนะฮะไปกับพี่อู๋ธนาธรไปทัวร์กันครับผมนึกจะแย่แล้วนอนแผ่อยู่ในห้องน้ำตายแน่แย่แล้วกินน้ำยังจะอ้วกเลยอ่ะแล้วจะไปร้องเพลงไงเพลงมันต้องตลกร้ายมากเอาละเริ่มเป็นวงเปิดโผล่ไป1 2 3ตายละเอาวะพึ่งเพลงขึ้นเพิ่มคนดูมีโต๊ะเดียวโต๊ะนั้นมีประมาณ3 ถึง 4 คนผมก็หลุดลอยโอ้ยที่มันช่างกลับมาร้องเพลงหนึ่งที่ยังผะอืดผะอมอยู่แต่พอหลังจากเพลงนั้นโอ้มีความสุขมากเพราะคนดูโต๊ะเดียวนั่นคือคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตโชคดีมากๆที่คนไม่มีครับถ้าคนมีผมคงโชว์อ้วกกลางเวทีไปละโหแสดงว่าอันนั้นก็คือตั้งแต่เริ่มอัลบั้มแรกครับเลยถึงได้บอกว่าคอนเสิร์ตครั้งแรก Paradox นี่คือ1 โต๊ะท้วนอย่างเงี้ยเหรอพี่ต้าน่าจะ1 โต๊ะประมาณนั้นฮะไม่เกิน5 คนนะไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตมาก่อนด้วยไม่ใช่เป็นนักดนตรีมืออาชีพแล้วมาออกเทปออกเทปเสร็จเป็นเด็กนักศึกษาที่มาทำเล่นเพลงแต่ว่าโชคดีที่ได้มีอัลบั้มก็ได้มาทัวร์ซึ่งผมก็ไม่ได้ผมเจตนาเริ่มต้นแก่นจริงคือทำเพลงเสร็จแล้วไปแอบในซอกหลืบแล้วเงี่ยดูปฏิกิริยาคนแค่นี้แฮปปี้ละไอจุดแรกเลยผมจะให้คนอื่นร้องด้วยซ้ำทุกวันนี้ก็ยังความรู้สึกนั้นก็ยังอยู่แต่ว่าในเมื่อมาเป็นนักร้องก็เราก็สนุกกับกิจกรรมใหม่ๆคอนเสิร์ตใหญ่ก็เป็นเรื่องท้าทายสำหรับตัวเองแต่อภินิหารนี่คือ2 รอบด้วยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าแปลกใจครับสมัยก่อนเนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยบัตรจะไปหมดเอาหน้างานแบบเหมือนทรโขงอย่างนี้เลยอ่ะไม่รู้บิ้วคนเดินผ่านไปผ่านมาเข้าอะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยวนี้โชคดีว่ายุคนี้มันเป็นยุคของการดูคอนเสิร์ตมันก็เลยผมก็เซอร์ไพรส์ว่ารอบที่2มันมีแล้วหมดครับอันเนี้ยเซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกคิดว่ารอบเดียวก็โอเคละก็เป็นเรื่องท้าทายว่าความตื่นเต้นของผมจะต้อง2 รอบ ก็ให้มันรู้ไปว่าจะเป็นยังไงเละก็เละไปนี่ผมฟังวิต้าแล้วผมแบบมันคือมีแต่ผมเชื่อว่ามีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ
เพราะว่าเอาอันแรกคือ Paradox เนี่ย30 ปีคือ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเล็กคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตทัวร์ปุ๊บผมว่าเป็นพันคอนเสิร์ตแน่ๆ ครับ ถูกไหมครับแล้วก็พันคอนเสิร์ตแล้วระยะเวลาที่มันเดินมาอะไรเงี้ยพี่ไม่น่าจะมีอาการเหล่านี้แล้วนะ มันจะเป็นไปในมันเป็นอัตโนมัติ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณเกือบ5 ปี ครับ ที่ผมร้องไปครึ่งโชว์ผมจะต้องตบไหล่เพื่อนให้พูดไปก่อนแล้วลงไปอ้วกอยู่ข้างหลัง เป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติเลยครับ ไม่รู้ตัวเพราะอะไรครับ ผลตอนแรกจะไปหาหมอโรคจิตแหละว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรมันเป็นจิตที่ไหนได้มาค้นพบว่าอ๋อเป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะ แพนิกอะไรไม่น่าใช่ละ ก่อนหน้าเนี้ยจะกินแล้วมีอยู่วันเดียว ครับ กินไปเสร็จ แล้วพอขึ้นไปแล้วอยู่ดีก็ผะอืดผะอมแล้วลงไปอ้วกกินกาแฟกินอะไรด้วย ครับ แล้วผมมาย้อนรอย5 ปีนะครับที่เป็นอย่างเงี้ยทรมานมากเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรสุดท้ายหรือว่ามันเป็นโรคกระเพาะก็เลยหาเหตุผลแล้วเจอว่าใช่ 1เป็นโรคกระเพาะจะไม่รู้ตัวว่าเป็นอะไร เพราะว่าปกติก็ไม่เป็นไรอันที่สองแสดงว่าตอนจะเล่นต่อให้เราไม่เป็นอะไรชิลมากลึกๆข้างในร่างกายอ่ะมันตื่นเต้นครับมันอาจจะตื่นเต้นมาพร้อมความกระหายความอยากชี้แบบมันมีหลั่งสารในมาสักอย่างหนึ่งครับซึ่งมันทำให้มันมีกรดในกระเพาะที่ถูกหลั่งออกมาเองมากกว่าปกติบังเอิญเป็นโรคกระเพาะเป็นแผลก่อนจะเล่นปุ๊บมันก็ปุ๊บหลั่งสารมาเลยไอสารกรดเนี่ยมันมาโดนแผลมันก็เลยกลายเป็นว่าทำไมอยู่ดีจะอ้วกขึ้นมาซะเฉยเลยก็ไม่ได้ตื่นเต้นนี่แต่ทำไมจะอ้วกมันเป็นอย่างนั้นหลังจากนั้นผมทุกวันนี้ก็จะไม่กินข้าวไปเลย5 ชั่วโมงยังหลอนไม่เลิกนะฮะทุกวันนี้ยังหลอนไม่เลิกแล้วก็พยายามรักษาพวกโรคกระเพาะอะไรกินยาเคลือบอะไรก่อนเล่นเวทีเป็นอย่างนั้นเลยซึ่งตอนนี้หายแล้วอาการนั้นหายแล้วตอนนี้กลับมาเป็นละ เพราะว่าไอ้ทำอัลบั้มเนี่ยนอนผิดนอนถูกเนี่ยผมถามแบบนี้ได้ไหมพี่ต้าอันนี้อาจจะขออนุญาตถามเป็นฟอร์มอลนิดนึงนะครับคอนเสิร์ตเนี้ยอภินิหารเนี่ยมันจะมีผมใช้คำว่ามันจะมี special something อะไรบ้างไหมคอนเสิร์ตเนี้ยที่แน่ๆเนี่ยมันจะไม่ได้ซ้ำของเดิมครับแต่ว่าภาพรวมก็คือมันเหมือนงานคืนสู่เหย้าด้วยนะครับเพราะว่าแฟนเพลงเปลี่ยนเจเนเรชันไปหลายรุ่นมากครับทุกวันนี้มีเด็กๆแบบมัธยมต้นเลยมากระโดดหรือประถมเลยแปลกมากมากระโดดโยกกับเพลงแบบเพลงแรงๆธาตุเพลงไฟอะไรเงี้ยเป็นเด็กแนวกลุ่มนั้นแล้วก็มีกลุ่มที่แบบแต่งงานมีลูกไปแล้วแล้วไม่มาตามละเพราะว่าเขาก็มีกิจกรรมมันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แบบเขาจะตามวงได้มากที่สุดก็5 ปีอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยเนี่ยงานแบบเนี้ยการรวมตัวกันในรุ่นต่างๆเนี่ย1สเปเชียลละเพราะว่าเขาจะไม่ได้เห็นอันที่2คือเพลงแปลกๆที่เราไม่ค่อยได้เล่นครับจะขุดขึ้นมาเล่นมันอาจจะเป็นเพลงดังสำหรับแฟนเพลงพันลึกครับแต่ปกติจะไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าเล่นไปแล้วคนงงขนาดล่าสุดผมก็ซ้อมเล่นแทรกเพื่อแบบอุ่นเครื่องไว้ละทำกันบ้านครับก็ไปเล่นโชว์จริงครับเหมือนเดิมเลยครับ คนดูก็ยังอุตส่าห์มีมารยาทเขาก็แต่ก็เขาก็ดูกดโทรศัพท์พอเพลงคุ้นปุ๊บโอ๊ยคนละอารมณ์เลยมันก็เป็นอย่างนั้นแต่กับคอนเสิร์ตเนี้ยเพลงแบบเนี้ยมันจะทำให้น้ำตาคลอแฟนเพลงก็จะแบบโอ้ร้องไปแบบมันคิดถึงอะมันเหมือนกับอยู่ก่อนหน้านี้มันจะมีแฟนเพลงแบบเนี้ยตามงานต่างๆ1 คนเล่นเพลงเนี้ยเราจะเห็นเลยโอ้โหน้ำตาคลอแฟนเพลงแต่เขาจะเหมือนกับไม่กล้ามองข้างๆเพราะเขาตะโกนอยู่คนเดียวแต่คอนเสิร์ตแบบเนี้ยจะเหมือนกับมันจะมีคนตะโกนไปพร้อมกันมันจะมีคนแบบเนี้ยหลายๆคนครับ
อันเนี้ยสเปเชียลที่ชัดเจนมาก2 อันละอันที่3คือเพลงที่บางทีเราสลับโหมดบางงานที่มันซ้ำมากเราก็ไม่เอาเพลงที่10 ปีที่แล้วเล่นบางทีอาจจะไม่เหมาะกับอันนี้เราอาจจะขุดเอาเพลงลึกกว่านั้นมาเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็แน่นอนแขกรับเชิญก็อาจจะมีครับช่วงนี้ก็ไม่รู้ตอบยังไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเซอร์ไพรส์จริงๆมันอยู่ในช่วงที่ว่าทาบทามเราบอกไปปรากฏวันจริงเขาไม่ว่าแต่แขกรับเชิญมีแล้วก็ความพิเศษจริงๆที่คันปากที่มองไว้ถ้ามันเป็นจริงครับผมว่าแขกรับเชิญอาจจะช่วยถ่ายทอดเพลงและอารมณ์ที่บางครั้งผมทำไม่ได้เพราะผมอาจจะน้ำตานองร้องไม่ออกครับผมจะโยนภาระนั้นให้แขกรับเชิญยกตัวอย่างเช่นสมมติเพลงช้าที่คุณอาจจะลึกๆผมอาจจะร้องไม่ออกเพราะผมก็ซึ้งไปใครเผลอร้องแฮผมก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยเพราะหูมันได้ยินมันก็จะแต่คราวนี้จะสบายละโยนหน้าที่ให้คนอื่นช่วยถ่ายทอดอันเนี้ยคิดว่าน่าจะมีแน่บรรยากาศนี้เพราะฉะนั้นคนที่มาดูคอนเสิร์ตเนี้ยสิ่งที่จะแตกต่างจากคอนเสิร์ตครั้งก่อนๆเนี่ยคุณจะได้ฟังเพลงลึกๆในแบบที่ซึมซับความรู้สึกได้ดีขึ้นในแบบฉบับที่อาจจะได้ฟังแค่คอนเสิร์ตนี้เท่านั้นครับอย่างเช่นครั้งแรกเนี่ยของคอนเสิร์ตก็มีเพลงเพ้อร้องโดยพี่เล็กวงพลาวอย่างเงี้ยมาเป็นเกสเขาก็ร้องแล้วซึ้งอะไรเงี้ยซึ่งถ้าผมไปร้องผมอาจจะถ่ายทอดอารมณ์ไม่ได้ดีขนาดนั้นทั้งที่เป็นเพลงตัวเองเพราะผมก็อาจจะไม่ได้ถนัดเพลงนี้อะไรเงี้ยแต่ในครั้งเนี้ยเพลงแนวพวกเนี้ยจะมีนักถ่ายทอดที่แบบเขายังไงมาตรฐานก็สูงอยู่แล้วมาร่วมแล้วคุณจะซึมซับไปกับอันนั้นได้ลึกมันจะเป็นเพลงอาจจะเป็นเพลง Paradox ในอีกมิติหนึ่งครับซึ่งแน่นอนพูดแล้วก็สั่นเครือแค่จินตนาการพี่ต้าคาดหวังอะไร30 ปีอภินิหารตอบแบบเรียวก็เหมือนนักมวย รอกินหมูกระทะครับหลังชกเสร็จ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคืออันนี้ผมตอบแบบจริงใจโอเคก็แบบนั้นแหละครับแต่ว่าถ้าไม่ได้แปลว่าเราจะแอนตี้เลยคือผมมองว่ามันเป็นเรื่องท้าทายที่ได้มีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองแล้วก็คงทำเต็มที่อยู่แล้วสิ่งที่คาดหวังก็คือข้อแรกแบบเรียวๆเลยขอให้ตัวเองทำได้ดีที่สุดยืนระยะให้ได้มาตรฐานขอให้แบบมีสมาธิไม่สั่นเครือหรือถ้าสั่นเครือก็คือให้โชว์มันออกมาแบบออกมาดีไม่ได้ทำให้คนดูผิดหวังครับผมจะกลัวแค่เรื่องแบบเนี้ยคือแบบร้องออกมาแล้วมันร้องไม่ดีจะกลัวแล้วร้องไม่ดีมันไม่ได้มาจากบางทีซ้อมบ้านนี้อย่างเนี้ยบเลย พอมาขึ้นเวทีตัวแปรมันเยอะ มันสามารถทำให้เราพังณ919ขึ้นไปเท่านั้นเองถอยออกมา9นึงนิด 100% เก่งเลยพร้อม9ไปข้างหน้าปุ๊บเหลือ 10% ไปเลยอะไรเงี้ยมันมีนะฮะมันมีความแบบนั้นผมก็เลยคาดหวังว่าแฮปปี้ก็คือขอให้ทำออกมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้แล้วมันออกมาดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่างานเนี้ยมารวมตัวกันแฟนเพลงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ในงานเนี้ยน่าจะไม่ค่อยได้มาเจอกันบ่อยครับเพราะว่าเขาอาจจะตามไม่ไหวละเขาเป็นรุ่นใหญ่รุ่นอะไรแบบมีครอบครัวมีหน้าที่การก็เลยอยากที่จะแบบให้แฟนเพลงซึ่งได้รับแน่นอนอยู่แล้วคือ
คุณได้ฟังเพลงที่หาฟังยากอยู่แล้วแน่นอน อันเนี้ยก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะเขาได้แน่ๆสิ่งที่ผมจะคาดหวังสูงสุดก็คือ ขอแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แน่นอนมันไม่ 100% แน่นอนแต่ว่าขอแค่มันเปอร์เซ็นต์มันลดลงมาน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้หรือถ้ามัน 100% ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับไปรอดูเพราะว่าใครมีบัตรแล้วเก็บบัตรดีๆด้วยเพราะว่าบัตรมันหมดแล้วไปหาซื้อไม่ได้แล้วครับอันนี้คืออันเนี้ยมันมีเมื่อกี้ที่พูดไปว่าก่อนหน้านี้เรามีของแจกไปเรื่อยๆในคอนเสิร์ตผมก็จะคิดพัฒนาอะไรไปเรื่อยๆคือแบบอยากจะให้คนน่ะมันเป็นที่ระลึกจริงๆของวงอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบมีสัมภาษณ์มาบอกว่ามีอะไรที่แจกแล้วมันพัฒนาขึ้นก็เลยให้ดูว่าอันเนี้ยครับอย่างเนี้ยเป็นตัวอย่างที่แบบเป็นของแจกที่เราพัฒนาขึ้น Paradox Bank เป็นสมุดสะสมความสุขสมุดคู่ฝากบัญชีสะสมความสุขคำนวณมาแล้วคืออันนี้นะใช้งบน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ละ ในการจะล่อนแจกอันนี้งบส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นของที่ระลึกเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็อยากให้เพื่อนๆใครที่ได้ไปก็ได้ใช้อะไรเงี้ยที่บอกว่า Paradox ก็มีของแจกมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆอนาคตอาจจะมีของที่มันเป็นซิกเนเจอร์ของวงเองก็ได้แต่มันติดที่มันแพงมากแต่ละอย่างผมว่าแบบนี้แหละมันคือทำให้ Real Fan แล้วก็แฟนของ Paradox ได้จำได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คิดขึ้นมาเฉพาะในแต่ละครั้งจริงๆคือเราอยากให้มันรู้สึกว่ามันสร้างสรรค์สังคมด้วยอย่างสมุดเนี้ยมันเอาไว้ฝึกจิตใจได้ครับจดเรื่องดีๆในแต่ละวันถ้าใครได้ไปเอาไปใช้ด้วยนะครับอันนี้หมดรุ่นละอันนี้น่าจะเป็นเล่มท้ายๆแล้วหมดรุ่นแล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำใหม่ซึ่งจะคนละสีกันอันนี้ดีอ่ะมันจะเป็นข้างในให้เราไว้ให้เราเขียนไงว่าความสุขเรามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆมันแต่ละวันความสุขอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดผมก็เลยแบบเหมือนแบ่งปันไปเช่นคุณกินข้าวอร่อยก็เป็นความสุขละครับวันนี้เจอเพื่อนเป็นความสุขแล้วมันเล็กๆน้อยๆก็เก็บได้วันนี้ดีจังไม่ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเก็บความสุขทีละเล็กทีละน้อยสะสมเรื่องราวดีๆในแต่ละวันแล้วโลกของเราจะเปลี่ยนไปอันนี้ก็เป็นของแจกที่แบบดีเลยอ่ะพี่ตาอันนี้หมายความว่าตามคอนเสิร์ตทั่วไปนะฮะอันนี้เป็นเคสที่ว่าหัวข้อที่ตอนต้นเนี่ยพูดไปแล้วลืมไอ้แบบของแจกที่แบบที่มาที่แบบมีแจกนู่นแจกนี่จริงๆมาจากงานปาร์ตี้คณะแล้วเล่นไปแล้วมันเพื่อนก็สาดน้ำไปนู่นนี่นั่นครับละอองน้ำจากขวดน้ำที่พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกดื่มเหมือนเป็นแบบถ้าเป็นหนังสารจูราสสิกพาร์คอะละอองเล็กๆนั่นน่ะลอยสโลว์ขึ้นมาแล้วไปโดนหน้าแฟนตัวยงของ Modern Dog 2 คนคือผมกับไอ้2วันนั้นเมื่อ20 ปีที่แล้วทำให้ถ้าฉันขึ้นไปอยู่บนเวทีอยากจะมีอะไรโดนตัวแฟนเพลงบ้างเพราะว่ามันรู้สึกเนี่ยแหละคือมาดูคอนเสิร์ตมันมี3 มิติมันก็พัฒนากลายเป็นว่าผมก็ทั้งสาดน้ำบ้างโยนของบ้างจนพัฒนามาถึงวิวัฒนาการสุดท้ายล่าสุดก็คือสมุดสะสมความสุขที่มันเป็นของที่แบบหวังว่าสร้างสรรค์ให้กับเพื่อนๆมันก็มีวิวัฒนาการของแจกมาเรื่อยๆครับแต่หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นในการแจกของในทุกคอนเสิร์ตของ Paradox เนี่ยมาจากละอองน้ำที่พี่ป๊อตสาดในงานนิเทศด้านข้างตึกนิเทศจุฬาเมื่อก่อนมี Modern Dog ที่ไหนจะต้องมีผมกับคุณ2ไปยืนอยู่หน้าเวทีตอนสมัยก่อน Modern Dog เพิ่งเริ่มคือพี่ป๊อตเป็นรุ่นพี่คณะก็ภูมิใจมากเอาเทป Modern Dog ไปกระแทกหูเพื่อนเคาะเอาตรงนี้ไปฟังผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปเจอไปเยี่ยวมีที่ไหนเป็นกิจวัตรไปกระโดดบ้าอยู่คนเดียวแล้วก็มีวันหนึ่งนิเทศพี่ป๊อตก็ดื่มน้ำบรรจงแล้วก็สาดไปเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยไอ้ละอองเนี่ยปึ้งโดนหน้าผมแล้วก็แบบเฮ้ยเนี่ยแหละคอนเสิร์ต
อะไรเงี้ยครับ อืม ที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่บ้านฟังเพลงก็ไม่ได้อารมณ์นี้อะไรเงี้ยก็เลยจำไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดได้มีโอกาสขึ้นไปบนเวทีเนี่ยลองดูสาดน้ำอะไรก็ได้ เอาให้มันโดนคนน่ะคนมันจะชอบอะไรเงี้ยเหมือนที่เราชอบอะไรเงี้ยประมาณนั้น ละอองน้ำในวันนั้น กลายเป็นเนี่ยของแจ ของ ก แจกโคตรเจ๋งเลยผมเพิ่งโอ้ยขอบคุณครับพี่ต้าที่เล่าให้ฟังเพิ่งรู้ ครับ โอ้ยโคตรมัน30 ปีพี่ต้ารู้สึกไงกับวงหนึ่งวงที่เราเดินทางมา30 ปีจริง มันเหมือนมันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงครับ มันคืออยากจะบอกน้องๆทุกคนที่ทำเพลงทุกวันนี้คือแบบเพลงมันคือความสนุกอะครับ ๆ ทำให้มันสนุกเท่านั้นเองทำให้มันเป็นความสุข บางคนไปมองเพลงเป็นธุรกิจมากๆอย่างเงี้ย มันจะเครียด อืม แล้วมันกดดันตัวเอง ผมว่าเริ่มต้นมาอย่างวงเนี่ยก็เริ่มด้วยความบ้าๆทำอะไรมันๆอะไรเงี้ย ครั เล่น บ ๆแล้วมันก็อยู่ได้ เพราะว่าบางทีเขาจ้างฟรีไปช่วยเพื่อน ครับ เราก็ไปเล่นเสร็จไอ้ร้านที่เพื่อนเช่าอ่ะ ชอบเจ้าของร้านมาดูเหมือนกัน ก็จ้างเรามาทีหลัง มันก็เป็นอานิสงส์ต่อเนื่องกันไป แต่มันมาจากว่าเราไม่ได้มาเล่นคอนเสิร์ตเพราะว่าอยากจะได้เงิน อืม เรามาเล่นเพราะว่าอยากจะแบบมากระจายเพลงส่งต่อความบ้าความมันอะไรเงี้ย อืม อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันเหมือนเร็วมาก ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเป็นวงหน้าใหม่อยู่ตลอด อืม แล้วก็ยังสนุกกับการทดลองอะไรต่างๆอย่างกลับไปนี้ผมก็จะเริ่มไปเก็บตกไอ้เพลงแปลกๆที่มันก็เหมือนได้มาเริ่มต้นใหม่อะพูดง่ายๆคือผมเริ่มเปิดคอมละ ครับ ตอนจากนี้ผมก็เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็เริ่มทำอัลบั้มใหม่ต่อไปเลย อืม มันมีแต่ความใหม่มีความสดมันอยู่ที่ทัศนคติเท่านั้นเองครับ อย่างไอ้คอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยผมอาจจะกลัวไม่ชอบ แต่ผมก็เปลี่ยนให้มันเป็นแบบมันเป็นเรื่องท้าทายแล้วก็นั่นมานั่งฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เปลี่ยนมุมมองไปแทน ผมเชื่อว่า30 ปีของวง Paradox ผมว่ามันมีเขาเรียกว่าดีเทลสตอรี่เต็มไปหมดอะพี่ต้าแต่ ครั ถ้า บ เกิดสมมติว่าไอ้เล่มเนี้ยนะ มันเติมคำเข้าไปหน่อยนะ ธนาคารความสุข30 ปีของ Paradox มันคืออะไรครับ ความสุขก็คือการได้พัฒนาตัวเอง เนี่ยแหละคือความสุขมันเหมือนกับว่ายิ่งอย่างที่บอกไปครับ มันอยู่ที่ทัศนคติอย่างวงผมอะผมยังรู้สึกอยู่ตลอดว่าเอาว่าจริง Paradox ไม่ได้มีเพลงดัง ความดังนี่แปลว่าณช่วงเวลาหรือใช้คำที่มันง่ายขึ้นก็คือกระแสแล้วกันนะครับ อืม ไม่ได้มีกระแสเราเปลี่ยนทัศนคติความสุขของผมก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยแหละมันคือช่องว่างที่ทำให้ยังรู้สึกเป็นถ้วยรางวัลที่อยากจะแตะได้ มันยังคึกคัก อืม ไม่ใช่ห่อเหี่ยวอะไรเงี้ยมันแล้วอยู่ที่ทัศนคติ ครับ ครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเราก็ยังมีช่องว่างให้ได้สนุกต่อ สมมติวงก็ยังไม่มีกระแสนั้นเราก็ยังทดลองเพลงต่อไปให้มันดูแล้วลื่นหูนั่นนี่นั่นลองทดลองดูซินั่นแต่ทดลองไปด้วยความตื่นเต้นท้าทายมันก็30 ปีผมไม่เลยรู้สึกเลยว่ามันเป็น30 ปีมันเหมือนมันเป็นความเดินทางเป็นการเดินทางที่แบบความสนุกอยู่ตามระหว่างทางให้ได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดครับคือเปลี่ยนเรื่องร้ายๆไอ้ความไม่มีกระแสเงี้ย ครับ ก็เป็นแบบความรู้สึกตื่นเต้นเฮ้ยถ้าเกิดเพลงดังล่ะโหมีคลังเพลงให้คนตามมาเยอะเลยอะไรแบบเนี้ยถึงตอนนั้นผมอาจจะหายกลัวไอ้คอนเสิร์ตใหญ่ไปเลยเพราะว่าอาจจะมีพอมีกระแสปุ๊บมันก็จะมีคอนเสิร์ตตามมาอีกเรื่อยๆเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ปีหน้าอาจจะมีสมมติเพลงเกิดปลายปีมีเพลงดังขึ้นมาเพลงนึงปีหน้าวงอาจจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ขึ้นมาอีกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมันก็คือเป็นความสุขของการชีวิต30 ปีที่ผ่านมาของ Paradox ครับ ขอบคุณขอบคุณครับจบ